ช่แล้วครับทูไทม์กำลังจะถูกรีเวิร์กจากตัวละครที่โคตรจะไร้ประโยชน์มีประโยชน์เนี่ยก็กำลังจะมีประโยชน์มากขึ้นกว่าเดิมต้องบอกเลยว่าทูไทม์ตัวละครโปรดของหลายๆคนเนาะแล้วก็เป็นตัวละครที่หลายคนก็น่าจะไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าในเกมแม่งทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากยืนแอบมันก็วิ่งหนีไปวันแต่มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะในอนาคตอันใกล้นี้ทูไทม์กำลังจะเกิดใหม่เป็นคนที่ดีกว่าเดิมและ OP กว่าเดิมซึ่งอันนี้ผมต้องเกริ่นก่อนว่าสาเหตุที่ตัวละครอย่างทูไทม์เนี่ยไม่มีสกิลอะไรเลยเป็นเพราะว่าทูไทม์เป็นตัวละครที่ยังไม่เสร็จครับซึ่งการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ทูไทม์กลายเป็นตัวที่สมบูรณ์ขึ้นมาซึ่งถ้าคุณสงสัยว่าสกิลใหม่ของทูไทม์จะเป็นยังไงสรุปง่ายๆนะครับทูไทม์จะกลับมาพร้อมกับมีดทำพิธีกรรมของเขาให้แบบเจาะจงเลยเนี่ยมีดนี้มีชื่อว่า Ghost Fire Dagger โดยที่สกิลของทูไทม์ที่จะเพิ่มเข้ามาในเกมเนี่ยเขาจะทำให้มันตรงกับลอหรือว่าประวัติของทูไทม์นั่นเองอย่างแรกนะครับทูไทม์ยังคงมีคอนเซปต์เรื่อง2ชีวิตอยู่ซึ่งตอนนี้โดยที่แพสซีฟของทูไทม์เนี่ยการที่คุณอยากจะเกิดครั้งที่2ได้เนี่ยคุณจะไปต้องทำดาเมจให้ถึงก่อนซึ่งดาเมจเนี่ยสามารถทำได้โดยสกิลแรกหลังจากที่คุณทำดาเมจถึง150หน่วยปุ๊บคุณจะสามารถเกิดใหม่ครั้งที่2ได้เลยสกิลแรกครับ Visual Dagger หรือก็คือมีดพิธีกรรมคูลดาวน์30วินาทีปุ่มกดตัวคิวทูไทม์ทำการใช้มีดของเขาพุ่งแทงไปข้างหน้าซึ่งถ้าฆาตกรโดนแทงจากด้านหน้าจะคล้ายกับการโดนเกสชนครับมันจะทำดาเมจ25หน่วยพร้อมกับทำให้ฆาตกรที่โดนเนี่ยติดสถานะเดินช้า2แล้วก็ใช้สกิลไม่ได้เป็นเวลา2วินาทีแต่ว่าถ้าแทงจากด้านหลังมันจะกลายเป็นการสตันแทนซึ่งสตันนานถึง3วินาทีพร้อมกับทำดาเมจถึง50หน่วยเอาง่ายๆเลยแปลว่าถ้าคุณอยากจะเกิดใหม่เนี่ยคุณต้องแทงจากด้านหน้า6ครั้งหรือแทงจากด้านหลัง3ครั้งซึ่งเอาจริงอันนี้ถือเป็นเกร็ดความรู้นะครับสกิลนี้อิงจากเรื่องราวจริงๆของทูไทม์ที่ครั้งหนึ่งเขาเคยหลงผิดในลัทธิของเขามากจนเกินไปจนเผลอไปหักหลังเพื่อนของเขาอย่างอาชัวด้วยการใช้มีดเล่มนั้นแทงลงไปที่ตัวของเพื่อนเขาสกิลที่2ครับ crouch หรือว่าสกิลย่องหรือหมอบนั่นเองคูลดาวน์35-50วินาทีปุ่มกดตัว E สกิลนี้ถ้าให้พูดง่ายๆคือสกิลพรางตัวครับพอเรากดสกิลไปแล้วเนี่ยทูไทม์จะทำการย่อลงมาพร้อมกับเดินช้าลงและได้สถานะตรวจจับไม่ได้กับมองเห็นยากขึ้นซึ่งถ้าคุณออกจากการย่องเนี่ยคุณจะโดนสถานะเดินช้าโดยที่ระยะเวลาจะมากน้อยตามระยะห่างของเรากับฆาตกรส่วนคูลดาวน์เนี่ยจะเพิ่มตามระยะเวลาที่เราย่องนั่นเองแปลง่ายคือยิ่งย่องนานยิ่งคูลดาวน์นานสกิลนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะทำมาใช้กับสกิลแรกโดยเฉพาะเลยเพราะเราสามารถใช้สกิลคิวในการออกจากการย่องได้ครับสกิลท้ายสกิลที่3 Ritual หรือพิธีกรรมคูลดาวน์ไม่มีครับแต่ว่าใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อตาเท่านั้นปุ่มกดตัว Rสกิลนี้จะเป็นการที่ทูไทม์เนี่ยใช้มีดพิธีกรรมของเขาปักลงไปที่พื้นพร้อมกับทำสัญลักษณ์พิธีกรรมโดยที่ตำแหน่งที่คุณทำพิธีกรรมเนี่ยจะเป็นจุดที่คุณเกิดเมื่อคุณได้ชีวิตที่2มาถ้าคุณตายตอนที่คุณสามารถเกิดครั้งที่2ได้แล้วเนี่ยเวลาจะถูกเพิ่มอยู่ดีครับแต่ถูกเพิ่มแค่ครึ่งเดียวแล้วคุณจะเกิดใหม่ทันทีและหลังจากที่คุณเกิดใหม่คุณจะถูกไฮไลท์โดยฆาตกรเป็นเวลา2วินาทีซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยตัวคุณเองก็จะต้านทานดาเมจและสถานะผิดปกติเป็นเวลา2วินาทีหลังจากการเกิดใหม่เช่นกันครับสกิลนี้อิงตามเนื้อเรื่องของทูไทม์อีกแล้วเพราะว่าทูไทม์เนี่ยเขาอยู่ในลัทธิสปอนซึ่งเป็นลัทธิที่เชื่อเรื่องการเกิดใหม่แต่ลัทธินี้เองก็เป็นตัวการหลักที่ทำให้ทูไทม์ทรยศเพื่อนของเขาอาชัวที่เป็นผู้ที่จะกลับมาในฐานะฆาตกรตัวใหม่ในอนาคตอันไกลโพ้นนั่นเองแล้วก็ผมลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือทูไทม์พอเกิดใหม่แล้วค่าแสตจะเหมือนเดิมนะครับและนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับทูไทม์รีเวิร์คครับขอย้ำนะครับว่าสกิลที่ผมพูดไปทั้ง3สกิลเมื่อก่อนหน้านี้ถ้าถูกเข้าเกมแล้วอาจจะถูกเปลี่ยนแปลงไปก็ได้เพราะว่าตอนนี้ทูไทม์กำลังอยู่ในช่วงการทดสอบครับโดยที่จะมีแค่พวกเทสเตอร์กับพวก developer ที่จะสามารถเล่นได้นั่นเองมันก็แทบเลยครับพองั้นแล้วเนี่ยถ้าถูกเพิ่มเข้ามาในเกมก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยปรับบาลานซ์อะไรก็ว่าไปเพื่อให้มันสมดุลนั่นเองซึ่งอันนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่าสกิลรีเวิร์คแต่ละอันที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในอนาคตเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับลอของตัวละครส่วนสไตล์การเล่นหรือเกมเพลย์ของทูไทม์ถ้าพวกคุณดูจากสกิลแล้วเนี่ยน่าจะเดากันไม่ยากซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมไม่ได้มีความชอบต่อตัวละครอย่างทูไทม์ขนาดนั้นคือขนาดเกมจริงผมยังไม่เคยเมนมันเลยเพราะงั้นผมอาจจะพูดอะไรมากไม่ได้แต่ผมคิดว่าการรีเวิร์คของทูไทม์เนี่ยน่าจะทำให้หลายๆคนที่ชื่นชอบทูไทม์อยู่แล้วเนี่ยชื่นชอบเขามากกว่าเดิมไปอีกก็ขอให้สนุกกันนะครับถ้ามันถูกรีเวิร์กมาจริงๆที่ต่อไปผมอาจจะลงเป็นเกมเพลย์ที่ผมไปเล่น Forsaken 2 ครับอันนี้เผื่อใครยังไม่รู้คือช่วง 5-6 วันที่ผ่านมาเนี่ยทาง Forsaken เขาปล่อยเป็นตัวของ Forsaken 2 ออกมาเป็นเกมของวันโกหกหรือวัน April Fool นั่นเองครับคือเอาฮาล้วนๆเลยเอาง่ายๆรอรับชมครับผมเจอกันแม่งคลิปนี้กูพูดเนียบกี่ครั้งเนี่ย